ปัจจุบันคำว่าฮาลาลเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากขึ้นในประเทศไทยนะคะแต่สำหรับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นนะคะคำว่าฮาลาลเป็นที่รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วค่ะเพราะว่าประชากรในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามหรือที่เราเรียกกันว่ามุสลิมนั่นเองค่ะซึ่งคำว่าฮาลาลถือเป็นวิถีชีวิตของคนมุสลิมไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันการกินการอยู่การแต่งงานหรือแม้แต่การทำธุรกิจการค้าการบริการและการผลิตล้วนจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับคำว่าฮาลาลทั้งสิ้นนะคะดังนั้นผลิตภัณฑ์ฮาลาลจึงมีความเกี่ยวข้องกับหลักการศาสนาอิสลามของมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงมุสลิมทั่วทุกมุมโลกค่ะในส่วนของผลิตภัณฑ์หรือ Product นั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าสามารถเป็นได้ทั้งสิ่งที่จับต้องได้หรือที่เรียกว่าสินค้าและยังสามารถเป็นได้ทั้งสิ่งที่จับต้องไม่ได้หรือที่เรียกว่าบริการนั่นเองค่ะซึ่งในมุมมองของการทำการตลาดนั้นผลิตภัณฑ์ที่เสนอขายต้องสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้เขาได้รับความพึงพอใจและในขณะเดียวกันค่ะองค์กรหรือธุรกิจต้องสามารถที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ได้เช่นกันดังนั้นหากคุณต้องการจับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เป็นมุสลิมคุณต้องเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์แบบไหนที่ชาวมุสลิมสามารถบริโภคได้และเป็นไปตามหลักการวิถีอิสลามซึ่งพระผู้เป็นเจ้าที่ชาวมุสลิมเรียกพระนามของพระองค์ว่าอัลลอฮ์ได้ทรงบัญญัติหลักการดังกล่าวขึ้นและชาวมุสลิมก็มีความเชื่อและความศรัทธาต่อหลักการนั้นซึ่งวิธีการบริโภคที่ว่านี้ชาวมุสลิมเรียกว่าฮาลาลนั่นเองค่ะคำว่าฮาลาลนี้มาจากภาษาอาหรับมีระบุในอัลกุรอานซึ่งเป็นคัมภีร์ของศาสนาอิสลามที่เป็นพระวจนะของอัลลอฮ์ในสุเราะห์อัลบะเกาะห์อายะห์ที่168ดังที่อัลลอฮ์ได้ทรงตรัสความว่ามนุษย์เอ๋ยจงบริโภคสิ่งอนุมัติที่ดีๆจากสิ่งที่อยู่ในแผ่นดินและจงอย่าตามก้าวเดินของชัยฏอนอันนี้หมายถึงอย่าปฏิบัติตามคำชักจูงและคำยั่วยุของมารร้ายนะคะเพราะแท้จริงมันคือศัตรูที่ชัดแจ้งของพวกเจ้าจากองค์การนี้ภาษาอาหรับคำว่าฮาลาลมีความหมายว่าอนุมัติค่ะซึ่งผู้ที่มีสิทธิอนุมัติตามหลักการอิสลามก็มีเพียงพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นก็คืออัลลอฮ์เนื่องจากมุสลิมจะมีความเชื่อความศรัทธาว่าอัลลอฮ์คือผู้ทรงออกกฎและแนวทางการดำเนินชีวิตของมนุษย์ด้วยความรอบรู้ในฐานะผู้สร้างทุกสรรพสิ่งพระองค์จึงย่อมทราบดีว่าสิ่งใดดีหรือสิ่งใดไม่ดีต่อมวลมนุษยชาติหลักการดังกล่าวนี้นะคะจึงมีทั้งข้อสั่งใช้ที่ถูกอนุมัติและข้อสั่งห้ามเหล่านี้ทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะให้ชาวมุสลิมยึดถือปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดและแน่นอนค่ะบรรดาผู้ศรัทธาที่ปฏิบัติตามแนวทางที่อัลลอฮ์ทรงอนุมัติอย่างบริสุทธิ์ใจแล้วย่อมได้รับความพึงพอพระทัยจากพระองค์อย่างแน่นอนค่ะและหากคุณอยากเป็นนักธุรกิจและนักการตลาดที่ต้องการจับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เป็นประชากรมุสลิมซึ่งมีอยู่จำนวนมากในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทุกจังหวัดของประเทศไทยรวมถึงแนวโน้มการเติบโตของประชากรมุสลิมที่มีเพิ่มมากขึ้นทั่วทุกมุมโลกคุณจำเป็นต้องเข้าใจถึงความหมายของคำว่าผลิตภัณฑ์ฮาลาลค่ะ